ช่วงนี้เมื่อยไปแม่เมื่อยไปอยากฟังล่ำหรืออยากฟังเพลงแม่เสียงเพลงบักอยากฟังล่ำบ่แม่ทางนั้นเอาเพลงเลยแม่นบ่เอาจัดให้ตามคำขออาจารย์เอาหนึ่งผลงานเพลงช้าๆสำหรับคนอกหักและผิดหวังในความรักก็แล้วกันนะคะเขามาหักกันยางออกไปหาใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมว่าสันว่าเอาจบแบบเท่ๆกันแล้วกันค่ะใครร้องได้ร้องซอยกันเนอะโอ้ยดอกไม้ที่นี่อ้ายดอกไม้ไอ้บัวโอ้ยขอบคุณนะคะเราไปร้านเด็กไปโพกกูได้โง่ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลาเฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้าแพงปานด้วยตาเจ้ายังนอกใจมือเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่จ้าได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้าพันที่นาลากลายเป็นตัวเฮามือเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจจบแบบเท่ๆกำหัดสองเฮายินดีนำมาเย่กับเขามือเจ้าเอาเสาลงลูกผู้แขนส่งเธอดีใจนำเนอให้เย็นให้สูงจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกลุ่มหัวใจสำได้เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่อกหักก็แล้วกันเนาะขอบคุณ100 บาทจากพี่สาวคนสวยด้วยนะคะอันผู้มาขอบางหันก็ได้ยินมาขอเพลงอย่างอยากจะใครยังมาบอกไม่เด้อเลยเด้อมือเจ้าสิไปกับพ้องเข้าใจเหตุผลอยู่จ้าได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้าวันที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮาเมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจจบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเอายินดีน้ำไม้เมื่อเจ้าเอาเสาลงลูกผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สูงจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องหัวใจจำได้ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกลุ่มหัวใจสำได้โอ้ยแม่ลูกผู้ใดล่ะเนี่ยก็เก่งแหกกล้าขึ้นเวทีลุกขึ้นแล้วสองผลงานเพลงขอมาเดี๋ยวจัดให้นะคะฮอนเป็นยังขึ้นน้ำแตกน้ำแตนแท้โอ้จังสี่ล่ะพูดหน่อยว่าแผ่เนี่ยแต่งน้ำหลายเด้อเนี่ยน้ำยังบัดเนี่ยน้ำเฮียน้ำไข่นี่แหละขอกับน้ำแตกน้ำแตนคือกันละน้ำยังล่ะที่นี่น้ำเฮียอยู่หน้าผากนี่ละเอายกแรกแหกมันค่ะเป็นจังไดแม่มวนบอมันพ่อฟังแนวบอหมอลำ
เอายกแรกแหกหมันค่ะก่อนสิไปนามาลังค่ะลูกสาวหลาขออนุญาตไหวอ่อยอกคู่สักก่อนเนาะก่อน15พ่อแม่พี่น้องเฮามวนเฮายาวต่อไปกันแล้วกันค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าผู้ฟังล่ำเป็นได้ยินเสียงแค้นกับฟ้อนใส่รถตัวแม่ผู้สิอายุยืนเพิ่นว่ายกมือข้างหนึงนี่ต่ออายุไปอีก5 ปีได้แม่คันยกมือ2ข้างคืออีแม่บางหันนี่ต่ออายุไปอีก10 ปีว่าสั่นว่าแล้วก็สิได้เป็น100 ปีพู้นแล้วเนาะโอ้ละนอเอาละฮะนี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีละคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้ว3 ประการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุมจงมาคุมมาบังให้มากังมาเลียมหมอลำไปโอ้ฮโนนนโนสองมือยกใส่เก้ากลมกราบคาราวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อเดมังลำลองฉลองบุญคุณพอคิดอันใดไกลปอเห็นแจ้งสองธรรมไหวไปหมดทุกกรรมคุณพาอรหันต์ให้มาปันละเวทาแบ่งพุ่มความรู้เมื่อเดมังลำสู่เสียงก่อนบาทาให้มาสู่ผู้ขายอะไรข้างห่างนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกคอยนอแขนให้เถือกับเสียงแค้นแต่บ่นำจำได้สิละไม่ลำสาเนละบทบาทให้สามารถเก่งกาเมียนังสาเลือให้คนสาออกเลือเด่นเป็นปะว่าลำลงเลียนเหลือว่าตลอดลำในบันอย่ามีหันการลำลงเอววิจากงานนี่แล้วงานนางก็อย่าเสียให้มีผู้เอื้อเพื่อสู้ซอยงานหลังคนฟังโยยกว่าลำพงใส่ไปลำใส่คนยองลือสะสมเสือให้คนลือแตกจนให้ดำกลแห่ตาม10 แม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาระทุกคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มาขบายำลำยำลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแล้วบนหูเพิ่นนาจารย์พวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนบาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมน้นนาน้ำจนแจ้งยามผู้ข้าแสดงก่อยครูบาขานำมายิ่งซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยลงเอื่นแม่บักคำคุณภาษีเลือดลำลัตนาไตสามให้มาเสือก่อนลำมอนปานเกินน้ำยามีย้ำขัดขอสามองใส่ปานแวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแควนนำปองซอยดึงให้ผู้ฟังทราบซึ่งย้ำกาวก่อนแถลงสีสาแดงแนวได้ให้ก้าวจะจงตันปฏิพันธ์เอาความบอกให้ไล่มักให้น้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจ้งให้นักหนาตึงทวีผู้ขาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมคนละพระพุ่มอาหารรักษาเมืองบ้านจงมาบรรดาลให้คนฟังสอดหงให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้วมนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ไกลไกลไหลห่างวังป่าทั้งคุณทำคุณพาตลอดคู่บาพร้อมมาซ่อมมาสิ่งเลี้ยงแนมสอดซอตลอดพี่แล
และน้องไก่ไก่ผู้สุคนพวกพ่อตู้แม่ส่งขอกลับไปหมดผู้ละที่มาในงานห่วมบุญในวันนี้ขอชุลียงเดี๋ยวประนมกันก้มกราบบางทีมันอยากสาความเบาแต่ละตอนกะยาฟังเดือดร้อนฟังก่อนอโหสีทั้งท่าทรงองค์ชี้มาสักการขอนอนขอน้องพระกอดลำนี้มีทั้งนี้ทั้งสัวมันลดเป็นเอเลปราคาอใส่กันลดปราคาอใส่กันนะฮะ เอายกแหลกแหกมันเป็นหลักการธรรมดาเด้อคุณแม่เด้อไหวอ้อยอคู่เพิ่นว่าสิทธิ์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าสิทธิ์ผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปได้ก็เจริญไปได้บ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พงพันธ์เสียงเร่ไล่คุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลามื้อนี้ผู้ข้าขอยกไว้เนื้อเก่าเท่าเนื้อหน้าภาคสาธุต่อร่องลงมากราบนมัสการไปยั่งพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานมื้อนี้ต่อรองลงมาบ่ว่าสิเป็นท่านผู้ใหญ่ผู้เปิดการเปิดงานหรือว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาพี่น้องบ้านไก่บ้านให้บ้านเฮาผู้สาวและผู้บ่าวข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ให้เกียรติมานั่งฟังร้องฟังล่ำมื้อนี้แดดร้อนปานใดก็มาอดสาฟังหมอลำเนาะที่ขาดไปบ่ได้มื้อนี้สปอนเซอร์ใหญ่ใจสปอร์ตของเฮามื้อนี้ป๋าหลุดว่าซั่นว่าเห็นหมอลำอภินันท์รับป๋าหลุดอีหยังใหญ่บุฟังบ่ทันแม่นะถามเขาเด้อเดี๋ยวเขาสิเว้าสู่ฟังว่าป๋าหลุดอีหยังใหญ่นะป๋าหลุดอีหยังใหญ่อ่ะจูปลาหลุดใหญ่ปิดไว้หันแล้วเนาะมันในวัดในว่าเว้าพี่มองปิดมองบังไว้จักหน่อยเพิ่นบ่ให้เว้าเอามื้อนี้ถือว่าเป็นงานของทีมงานแบทแมนซาวว่าซั่นว่าเอาหมอลองหมอลำมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มวนปรบมือสวดเป็นเกียรติให้ทางทีมแบทแมนซาวของเฮาแน่บ่ว่าสิไปลำไสกันนี่ล่ะเวทีนี่ไปคือเก่าตอนนี้ตบมือสวดอยู่จังได๋ฝนก็สิตกสวดง่วยเว้าไปหลายบ่ตกง่ายดอกผู้ใดล่ะไปปักตะไคร้พญานุชแล้วปักตะไคร้ไว้แล้วล่ะบ่ตกดอกเอามื้อนี้ถือว่ามาฝากซื้อฝากเสียงน้ำพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเด้อเอาบัดนี้ยาวเดินดงหามองปงมองลงทางลายแค้นสะกอจกนะมันยกแหลกมันห่อนอยู่กองเสียกับเซเว่นคักเอาเลยลูกเอาเลยมาสั่นมาหมดแค่นกับเป้าดีปานนี้ซ้ำนิ่งสะก่อนน้องลุงสิจุงก่อนลังผู้ฟังมันเกินให้ไพ่แน่หมอเทียนเอาเงินซะก่อนอย่าเฝ้าปะนั่นบ่ได้พาไปเอาสิ้นเดี๋ยวนี้ดอกโอ้ยจ้าโอ้ขอบพระคุณนะคะรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งอีกเด้อแม่เด้องวดสิมาให้ได้จัก20 ล้านละจ้างมาลำมางั้นอีกคือเก่าขอบพระคุณนะคะผู้งามแล้วก็พ่อยังใจดีอีกอยู่แม่คอยก็ได้
สิจุงก่อนหลังผู้ฟังมันหนึ่งสิเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละน้อเอาละน้องหันอย่าฟังมาอย่าวันเดินหันเนึกมาเนี่ยว่าตัดไปเปื่อยสิเดินดงเป่าไปแค่น้อยงานนั่งเสือลายซอยเป่าแค่เสียงเพยเพยสาวนั่งเจ้านี่แม่นขอใส่ขอใส่เขาใส่หนีไปชมป่าไม่เป็นขันที่ทันละผู้ออกจากขันกะเลยลำแล่เลียวมีไก่ยอมหั่งบางแค่ทางกังดาวจังละว่ามือความหนาวลำด่วนหอมหวนนะคือนั่นเด้อดังมือพี่จนละนั่งลงนางเศร้าดงเงยดงดงเงยดงมึงสร้างหอมปวดเอามีตั้งแต่แนวเดียวสาวนางเที่ยวทั้งลัดป่าพงดงกวงสักุณามันของใครได้ดันป่าหรือแม่นเสียศาสตร์สังละนำเป่าผิดผีหรือแม่นเสียศาสตร์สังละนำนอแนวคนจังได้เอาต้นเขียวผู้เดียวเที่ยวนั่งหัวได้ยินเสียงน้ำมาเดินนั่นต่อยอนั่นนาขยกขายกย่างย่างเดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแก้มบางอ่อหลอมันมาโอ้ยทันงาให้ทั้งห้องบัดฟังไปฟังมาว่าเป็นเสียงไทยว่านั่นถ่ายไอ้เนี่ยว่าเป็นชายแท้มาอื่นปลูกหาสาวนั่งหยุดอยู่ท่าข้าวหนึ่งเลยหายนกตายไว้มันตัวหลอกกูเดินซาแต่กะทั้งหน้ามาให้พรห้องว่ามีมาลัดพัดท่าของนักแต่กลางนกอันนี้มันสั่งมาเก่าอ่างห้องบาตักของหลับผู้ใดนอปักเสียกปลายผู้บูสู่สังกาคำนั้นเป็นตาหน้าในรังไก่จากกันก็เลยรันดวนไปซาเดเล่นเต้นแทนดีไว้ก่อนพรนั้นนาบ่มือเสือให้เจ้าของแน่เอาอันนี้ถือว่าลำวายคู่ลำใส่แค้นฝากก่อนพ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้เบาๆหลังยายห่างผู้อยู่นาหานนี่ส่งสิใจฮ้อนแล้วเบิ่งอยู่นี่อาจารย์นักดนตรีสิเจ้ายาวๆไปเลยเ
ตบตายมันถ้ามันได้เมียไปละเนี่ย บ่ทันได้ดอกเมียจะว่าได้แล้วลูกนะ ว้ายเบ้าไปทั่วหลายเดาซะเดาไส้แล้วล่ะมื้อนี้เอาว่าทีมงานเจ้าภาพจ้างขาโตแล้วแล้วเจ้าได้ยอดใส่จังหวะให้มันเป็นแต่ละเป็นสังสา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 คนการงานเจ้าบ่าวผู้ฟังงานมาหารีบหันสนใจในบ่เป็นผู้ดอกข้างหาพันหันตรงมองตาผู้ยืนอยู่ได้ละเป็นนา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 ญาติองค์คือหลายส่งเสื้อลายได้ละเป็น
เบิร์ดเสียนเด้อขอบพระคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะคะแถมรางวัลลูกสาวบ่ขาดยาแก้เมื่อยโอลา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 เทียนโอลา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 เทียน ว่าจะล่ำจะได้สิล่าแล้วเด้อ เอาคือว่าให้ลูกจะงงสัน บ่ได้ลง5 โมงแรงบุญเด้อล่ะ เด้แม่ให้ล้ำตัวบ่แม่บาทอันนี้ค่าจ้างล้ำตัวบ่แม่โอ้ยขอบพระคุณนะคะโอ้ยได้ค่าจ้างล้ำตัวสนะโอ้แต่ว่ามันให้ลูกเดี๋ยวนี้เนาะคอยกระลืมเข้า มาเต้ยกันเถิดแม่จ๋ามาเต้ยกันเถิดแม่จ๋าในสู่ในสาหาลำพอนมาเถอะนะมังกรมาออกมาป้อนด้วยกันมาเถอะนะจำขวัญบ่าวพี่ชายออกมาเต้ยมาเถอะเด้อนี่เอ้ยมาออกมาเต้ยจะด้วยกันมาออกมาเต้ยจะด้วยกันพระเจ้าว่าลำทั้งตาทั้งเงาทั้งเจ้าทั้งรองลำลงคงไม่ใช่ลำบ่แล้ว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  บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วมาลำเตยแม่นใส่กันเสน่ห์ตานี่ยังโดดเดียวเสน่ห์ตานี่ยังโดดเดียวหัวใจปะเปียวไม่เคยมีใครจะรักกับบ่าวคนไหนจะรักกับบ่าวคนไหนไม่เคยสนใจสมหวังสักคราเอ้ยมาสระน้องช่างอ่อนโยนกะจ้าว่าเสียใจรุ่นน้องบ่มีคนมาปลอบใจไปเอาสู่เดชานี่ยังโดดเดียวมาบ่เห็นสายตาเบิ่งน้องเบิ่งน้องไอ้เบิ่งน้องเบิ่งน้อง เบิ่งน้องไอ้เบิ่งน้องเบิ่งน้องมาสอนอ้ายบ่าวพี่ชายเอ้ยนั่นละนาโดนนี่นาละนาโดนนี่นาไม่ว่าสนาบ่สมเพิ่นน้องจนละเกินบ่สมอ้ายปรบมือสวดๆให้เจ้าของแน่เหนื่อยหรือยังคะเหนื่อยหรือยัง